มมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาพุทธบูชามหาเตชะวันโตมหาเตชะวันโตข้าพเจ้าบูชาพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าบูชาพระพุทธเจ้าขอให้มีเดชขอให้มีเดชมีอำนาจมีอำนาจมีวาสนามีวาสนาธรรมบูชาธรรมบูชามหาปัญโยมหาปัญโยข้าพเจ้าบูชาพระธรรมข้าพเจ้าบูชาพระธรรมขอให้มีปัญญาขอให้มีปัญญาสังฆบูชาสังฆบูชามหาโภคะวะโหมหาโภคะวะโหข้าพเจ้าบูชาพระสงฆ์ข้าพเจ้าบูชาพระสงฆ์ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติอิมินาสการเรนะอิมินาสการเรนะพุทธังธัมมังสังฆังบูเชมะข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึงข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณครูประชาอาจารย์คุณครูบาอาจารย์คุณมารดาบิดาคุณมารดาบิดาคุณทานบารมีศีลบารมีคุณทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมานับตั้งแต่ร้อยชาติพันชาตินับตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ดีหมื่นชาติแสนชาติก็ดีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาทั้งในปัจจุบันชาตินี้ทั้งในปัจจุบันชาตินี้นับตั้งแต่เล็กแต่น้อยนับตั้งแต่เล็กแต่น้อยที่ระลึกได้ก็ดีที่ระลึกได้ก็ดีที่ระลึกไม่ได้ก็ดีที่ระลึกไม่ได้ก็ดีขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นจงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้าจงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้าให้สิ้นสรรพทุกข์ให้สิ้นสรรพทุกข์ให้สิ้นสรรพโศกให้สิ้นสรรพโศกให้สิ้นสรรพโรคให้สิ้นสรรพโรคให้สิ้นสรรพภัยให้สิ้นสรรพภัยศัตรูใดๆศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพานอย่ามาพ้องพานสัพเพสัตตาสัพเพสัตตาอะเวราอะเวราอัพยาปัชชาอัพยาปัชชาอานิคาอานิคาสุขีอัตตานังสุขีอัตตานังปริหารันตุปริหารันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรจงเป็นผู้ไม่มีเวรจงเป็นผู้ไม่มีภัยจงเป็นผู้ไม่มีภัยขอให้พ้นทุกข์พ้นภัยขอให้พ้นทุกข์พ้นภัยปลาทั้งหลายเหล่านี้ปลาทั้งหลายเหล่านี้หากข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้หากข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้ก็จะถึงสิ้นความตายก็จะถึงสิ้นความตายในวันนี้หรือพรุ่งนี้ในวันนี้หรือพรุ่งนี้ด้วยบุญกุศลด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าช่วยให้ที่ข้าพเจ้าช่วยให้สัตว์พ้นจากความตายสัตว์พ้นจากความตายสัตว์พ้นจากที่คุมขังสัตว์พ้นจากที่คุมขังจงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้าจงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้าให้สิ้นสรรพทุกข์ให้สิ้นสรรพทุกข์ให้สิ้นสรรพโศกให้สิ้นสรรพโศกให้สิ้นสรรพโรคให้สิ้นสรรพโรคให้สิ้นสรรพภัยให้สิ้นสรรพภัยให้ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานให้ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานในการปัจจุบันชาตินี้เถิดในการปัจจุบันชาตินี้เถิดนิพพานปัจจโยโหตุนิพพา